โอเคครับเอาเบเกอร์ลงเลยนะถือให้หน่อยมาอยู่ฝั่ง คือแรงดันมันก็ไม่เรียบอ่ะมันก็จิ้งจกเพียบเลยยกอีกแล้วจิ้งจกเพียบเลย จิ้งจกเข้าไปใช่ครับอร่อยของใหม่ของแท้ลูกค้าขึ้นเบเกอร์เลยครับเปิดน้ำเลยครับเปิดน้ำนะครับครับเทสได้เลยเสียงหายเรียบร้อยแจมเลยเรียบร้อย